เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 3 จากดวงอาทิตย์ระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ตลอดจนความเยื้องศูนย์กลางของวงโคจรอัตราการหมุนรอบตัวเองความเอียงของแกนโลกประวัติศาสตร์ธรณีวิทยาการมีชั้นบรรยากาศคอยค้ำจุนและมีสนามแม่เหล็กทั้งหมดเพื่ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตบนโลกมีอยู่มากมายมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปทั้งนี้คาดว่าชนิดของสิ่งมีชีวิตมีมากถึง 5-30 ล้านชนิดทั้งพืชสัตว์และจุลชีพซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันออกไปทั้งรูปร่างการดำรงชีพการกระจายตัวกันออกไปในแต่ละเขตภูมิภาคของโลกทั้งนี้ระดับจำนวนประชากรของสิ่งมีชีวิตจะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับสภาพของสิ่งแวดล้อมหนึ่งในกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญต่อโลกและระบบนิเวศเป็นอย่างมากคือนกฟลามิงโกมักอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ตามหนองบึงหรือทะเลสาบลักษณะการกินอาหารจะกินสิ่งมีชีวิตในน้ำที่ไม่มีกระดูกสันหลังไม่มีเปลือกหรือพืชผักในน้ำเป็นอาหารนกฟลามิงโกส่วนใหญ่มีลักษณะคอและขาที่ยาวมีม่านตาสีเหลืองอ่อนปากมีลักษณะคล้ายห่านแต่จะมีลักษณะโค้งลงปลายปากมีสีดำสีขนของนกฟลามิงโกนั้นจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละชนิดตั้งแต่สีชมพูซีดจนถึงสีแดงเลือดหมูหรือแดงเข้มทั้งนี้เป็นเพราะการกินอาหารที่ต่างชนิดกันทำให้นกฟลามิงโกมีสีขนที่แตกต่างกันส่วนเท้าของมันมีลักษณะคล้ายกับเท้าเป็ดมีพฤติกรรมการยืนขาเดียวนิ่งๆนั่นเป็นเพราะการยืนสองขาจะทำให้เสียพลังงานมากกว่าการยืนขาเดียวส่วนขนของนกฟลามิงโกจะมีลักษณะเป็นแบบแผงหรือเฟียเตอร์นกยูงเป็นนกจำพวกไก่ฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีจุดเด่นคือเพศผู้มีขนปิดหางที่ยาวและมีสีสันสวยงามเมื่อต้องการเกี้ยวพาราสีตัวผู้จะแผ่ขนออกเรียกว่ารำแพนส่วนหางแท้ๆมีสีน้ำตาลไม่สวยงามเหมือนขนปีกหางนกยูงเพศเมียมีขนาดที่เล็กกว่ามีสีขนที่ไม่สดใสเท่าเพศผู้มักมีสีน้ำตาลสีดำหรือสีน้ำตาลแดงแทรกเป็นคลื่นจึงมองเห็นเป็นลายทั้งตัวนกกระจอกเทศมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกากินหญ้าใบไม้ผลไม้บางชนิดและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเป็นอาหารชอบหากินในทุ่งหญ้ากว้าง
เราสามารถแยกเพศของนกกระจอกเทศได้จากสีขนของมัน ตัวผู้จะมีขนสีดำทั่วทั้งตัว แต่พวงขนปลายหางเป็นสีขาวสำหรับตัวเมียจะมีขนสีน้ำตาลปากของมันจะแบนและกว้างมีหัวขนาดเล็กดวงตากลมโตขนตายาวคอยาวช่วงขาและโคนขาแข็งแรงไม่มีขนปกคลุมมีนิ้วเท้าข้างละ2 นิ้วปีกของนกกระจอกเทศเล็กเมื่อเทียบกับขนาดตัวขนที่ปีกยาวพอสมควรแต่ไม่ใช่ขนสำหรับการบินมีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นฉะนั้นแม้ว่าจะมีชื่อว่านกแต่นกกระจอกเทศก็ไม่สามารถบินได้อย่างไรก็ตามมันมีขาที่แข็งแรงและฝีเท้าที่ว่องไวสามารถวิ่งเร็วได้ถึง64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากตัวอย่างสิ่งมีชีวิตทั้ง3ชนิดสามารถสรุปลักษณะโดยทั่วไปของสัตว์ปีกร่างกายจะแบ่งออกเป็น4 ส่วนคือหัวคอลำตัวและหางมีการเปลี่ยนแปลงของขาหน้าเพื่อการบินมีขนปกคลุมขามีเกล็ดหุ้มปากมีลักษณะเป็นจะงอยกระดูกมีช่องว่างของอากาศเพื่อลดน้ำหนักตัวอีกทั้งยังไม่มีกระเพาะปัสสาวะและส่วนมากมักมีแค่รังไข่เดียวหัวใจมี4 ห้องเป็นสัตว์เลือดอุ่นสืบพันธุ์แบบแยกเพศและมีการปฏิสนธิภายในปัจจุบันขยะพลาสติกในประเทศไทยมีปริมาณเพิ่มขึ้นประมาณ 3.2 ล้านตันเริ่มประสบปัญหาขยะล้นประเทศจากการใช้พลาสติกที่ฟุ่มเฟือยและการจัดการกับขยะที่ไม่มีประสิทธิภาพเพราะพลาสติกเป็นวัสดุที่ต้องใช้เวลาในการย่อยสลายถึง 450 ปีขยะเหล่านี้แพร่กระจายทั้งบนบกและในทะเลส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์แต่ละปีมีสัตว์ที่ต้องปวดท้องทุรนทุรายและตายอย่างทรมานเพราะมีพลาสติกอัดแน่นอยู่ในท้องขยะถือเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เรามองข้ามในยุคบริโภคนิยมหากแต่มีสัตว์นับหลายล้านตัวทั่วโลกที่กำลังได้รับผลกระทบแต่ทุกสิ่งสามารถแก้ได้ด้วยตัวเราหากเรามีการปลุกจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรโดยคำนึงถึงผลกระทบและร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง